ลมพายุหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามตั้งนะโม3 จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะหันตวาแตสังอุปัตตเวนะหันตวาแตสังอุปัตตเวนะหันตวาแตสังอุปัตตเวขณะท่องคาถานี้ให้ระลึก